หน้าผีขายรถวันนี้จะพามาดูรถไฟฟ้าทำมาหากินนะครับนี่เลยครับคันสีดำเข้มๆแบบนี้นะครับรถทำมาหากิน MGEP รถคันนี้ตรวจสภาพมาเรียบร้อยตรวจสอบได้นะครับวิ่งไกลสุดได้ประมาณ400กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ1ครั้งตรงนี้จะเป็นหัวชาร์จแบบ AC DC ได้หมดนะครับไฟฟ้าที่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าสถานีชาร์จแบบชาร์จเร็วได้หมดนะครับได้ยางใหม่4เส้นปี24ปีที่แล้วเองนะครับภายในโก้หรูหราแบบนี้คอนโซลกลางเรียบเกียร์แบบหมุนนะครับผู้โดยสารมานั่งต้องลองว้าวแน่นอนคันนี้ใช้ขนของก็ได้ไม่ต้องกลัวเรื่องถอยชนนะครับมีเซ็นเซอร์ 3-4 จุดใครสนใจรถทำมาหากินวิ่งไฟฟ้ายาวๆแบบนี้ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้ 300,000 กว่าบาทพิมพ์คำว่าสนใจ MGEP ได้เลย